ดีจ้าสวัสดีจ้าสาวโคราชคนไก่บ้านมาแล้วพี่น้องหาไอวิดีโอเลยจ้ะมาวันนี้มากินแซ่บๆนัวๆตำทะเลจ้ะพี่น้องจ้านี่กุ้งปุ่งตำทะเลมากินตำทะเลกันจ้ะปลาหมึกกับพี่น้องหนวดอยากก็จ้ะจากหายไปน้ำตำไส้แครอทพี่น้องตำไปเลยจับชิ้นง่ายๆมันปลาหมึกไข่จัดกินมื้อว่าพี่น้องค่ะคืนนี้ขอสดกับเปรี้ยวแซ่บนวดมาเด้อจ้ามากินรอบเด็กเนาะสำหรับเด็ก
ก็เอาซ้ำนี้เลยจ้ะพี่น้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคอมมาติดตามเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยจ้า